สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการดาวน์โหลดเอฟเฟกต์เสียงตลกต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเป็นแพ็คเลยนะโหลดทีเดียวได้เป็นแพ็คหลายเพลงเลยนะครับมีอยู่2ช่องนะครับเดี๋ยวโหลดจาก YouTube เลยนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับพวกเอฟเฟกต์ตลกเอฟเฟกต์อะไรผมใช้อยู่ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้แตกต่างนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีโหลดแล้วก็วิธีการนำไปใช้ในแอปขายมาสเตอร์ได้เลยครับโอเคครับก็มาเลยนะครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีแอปเดิมนะครับ Document นะครับโหลดได้ใน App Store นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน Description นะครับเข้าที่แอป Document นะครับพอโหลดมาก็จะมาหน้านี้นะครับให้กดแท็บด้านซ้ายนะครับคำว่า Browser นะครับพอเข้าที่ Browser ปุ๊บเราก็เข้าเว็บนะครับผมบุ๊กมาร์กไว้แล้วนะครับจะเป็นSound Effect จากช่องคุณเก๋ไก่นะครับก็กดเข้าไปนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ดูวิดีโอเขานิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าวิดีโอเขาน่าจะเป็นการสอนลงคอมนะครับของผมทำใน iPad เนาะก็วิธีการจะแตกต่างนะครับแต่ว่าใครจะไปโหลดลงคอมก็ได้นะก็ดูช่องเขานิดนึงนะครับให้เครดิตเขาหน่อยนะครับก็กดมาที่คอมเมนต์นะครับคุณเก๋ไก่เขาจะมาอัปเดตให้แล้วนะครับเมื่อ2เดือนที่แล้วเนี่ยลิงก์ใหม่ล่าสุดจาก 2019 นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับก็กดเข้าไปขอโทษแบบนี้ผิดนะครับ ผิดกลับมาที่แอป Document ใหม่นะครับวิธีที่ถูกคือให้เรากดค้างนะครับให้มันขึ้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กด Open Link in New Tab นะครับก็จะขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับพอขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งผมลองหาวิธีให้แล้วผมทำไม่ได้ที่แบบโหลดเป็นแพ็คถ้าอยากโหลดเป็นแพ็คก็ไปทำในคอมนะครับแล้วค่อยโยนมานะครับสำหรับใครที่ไม่มีคอมนะครับก็กดทีละไฟล์นะครับกดเข้าไปพรีวิวเสียงก่อนแต่มันก็จะไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างไม่ติดคุณก็โหลดเลยครับกดตรงนี้นะครับขวามือบนกดโหลดปุ๊บขึ้นมานะครับเลือกโฟลเดอร์ไหมครับถ้าเลือกก็Sound Effect นะครับแล้วก็กด Save กดดันก็จะโหลดนะครับเรียบร้อยจะกดโหลดไฟล์ที่2ก็กดเลื่อนได้เลยนะครับลูกศรขวามือนะครับไล่ไปจนครบ19ไฟล์มีอยู่19ไฟล์นะครับของช่องคุณเก๋ไก่นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตลกบ้างไม่ตลกบ้าง ก็ลองดูนะครับตลกบ้างไม่ตลกบ้างทีนี้พอคุณได้ไฟล์มาใช่ไหมครับก็กดที่ดวงตานะครับก็จะเข้ามาที่เพลงนะครับกดลองฟังเป็นดิ้งแบบนี้นะครับโปรแกรมมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรากลับมาที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับช่องคุณเก๋ไก่เรียบร้อยนะครับก็ไปลองฟังว่าอันไหนเราชอบเราอยากได้นะครับช่องที่2นะครับเป็นช่องของคุณอ่านว่าอะไรเล็กบิดโปรนะครับก็เป็นทำไมผมพอสของเขาไม่ได้ก็ประมาณนี้นะครับของพี่เขาก็ซาวเป็นซาวที่โอเคนะที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับเนี่ยผมกดช่องเขาไม่ได้โอเคน่าจะพอสได้แล้วโอเคพอสได้แล้วครับคือเบราว์เซอร์ของตัว Document มันชอบนะครับพอกดพอเราเข้ามาใช่ไหมครับยังไม่เห็นตัวดาวน์โหลดให้เราไปกดที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับข้างล่างวิดีโอนะครับพอกดปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีที่ลิงก์ที่ดาวน์โหลดที่เขาแปะไว้ให้ตรงคำว่าดาวน์โหลดที่ Google Drive ตรงนี้นะครับเราก็กดนะครับกดคลิกค้างไว้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็กด Open Link in New Tab นะครับปุ๊บจะเข้ามาแล้วปกติผมใช้ซาวส่วนใหญ่ผมใช้จากช่องนี้นะครับที่เป็นแบบเสียงเสียงโอ้โนอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็มีในโฟลเดอร์มี 4,000 กว่าเสียงนะครับแล้วก็ข้างนอกอันนี้จะเป็นซาวที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับใช้บ่อยๆวิธีโหลด
ก็กดโหลดตรงนี้เลยนะครับก็จะได้มาทางแพ็คนะครับถ้าโหลดแบบทีละเพลงแบบอันเมื่อกี้ตายพอดี 4,000 กว่านะครับเราก็เลือกโฟลเดอร์นะครับเป็นเข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์เอฟเฟกต์Sound Effect นะครับพูดผิดขอโทษทีนะครับกดดันนะครับก็รอโหลดสักครู่นะครับโอเคโหลดเสร็จนะครับก็กดรูปดวงตานะครับเข้าไปที่ไฟล์พอเข้ามาที่ไฟล์ใช่ไหมครับมันเป็นไฟล์ WinRAR มานะครับเราก็คลิก1ทีให้มันขึ้นว่า processing นะครับเขาก็จะทำการ unzip นะครับกดปิดไปนะครับเพราะผม unzip เสร็จแล้วนะครับพอ unzip เสร็จมันก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ว่า Sound Effect ตัวนี้เราก็เข้าไปนะครับก็จะมีเพลง Sound Effect ด้านนอกผมลบอันนี้ไปนะครับจะได้ไม่เกะกะโอเคเนี่ยซาวก็ประมาณนี้นะครับยาฮูโอ้โนแล้วก็แบบตึกฟินเล่อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็น Sound Effect ที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับก็โหลดได้เลยแล้วก็ดูวิดีโอช่องพี่เขาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเครดิตของพี่เขาที่เอามาลงไว้นะครับที่ผมไปหาเจอนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยวิธีลงสอนอีกรอบนึงนะครับก็เลือกที่ไฟล์นะครับอันเดิม Sound Effect สมมุติว่าเราอยากจะใช้อัน Ono แล้วกันนะครับเราก็กดแชร์นะครับแล้วก็เลือกที่แอปCopy to แอป KineMaster ตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาให้เลยทีนี้เราก็ไปดูว่าเข้ามาหรือเปล่ากดที่ Audio ขอโทษครับกดที่ Audio นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Internal นะครับไฟล์เมื่อกี้ Ono อันนี้นะครับก็กดบวกเข้าไปในคลิปนะครับประมาณนี้ผมรู้สึกว่าไอตัวไฟล์เพลงที่มันเป็นแบบวิเดียวนะครับไฟล์เพลงที่เป็นวิเดียวของทางช่องนะครับเมื่อกี้นี้ที่เราโหลดมานะเราดูไฟล์เพลงที่มันสั้นๆนะครับใน KineMaster มันปรับไม่ได้ปรับขยับจิ้มไม่ได้เหมือนกับเป็นบั๊กเดี๋ยวผมจะลองอีเมลไปแจ้งทางแอปนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าไฟล์อื่นที่เป็น2 วิ 3 วิใช้ได้นะครับเนี่ยครับผมกดให้ดูนะครับมันติ๊กไม่ได้นะครับติ๊กไงก็ติ๊กไม่ได้นะครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sound Effect เดี๋ยวถ้ามีช่องอื่นๆหรือว่ามีแพ็คอื่นๆเพิ่มเติมที่แบบผมหาได้นะครับดีๆนะเดี๋ยวจะคัดดีๆมาให้ก็จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ได้ประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ